สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทะลักข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉันลัคนากงแก้วค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษร่วมบุคลากรครูจิตอาสาเร่งซ่อมแซมอาคารเรียนหลังถูกพายุพัดถล่มค่ะเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2561 ค่ะ พันเอกพรหมวิษเนศสัทธาผลผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 106 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 รวมกับชุดควบคุมทหารปืนใหญ่กองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพลังกาและบุคลากรครูนักเรียนประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจผู้นำชุมชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่เร่งช่วยดำเนินการเก็บรื้อขนย้ายวัสดุหลังคาและอุปกรณ์การเรียนการสอนและก่อผนังห้องเก็บของโรงเรียนบ้านโพลังกาตำบลยางอำเภอกันทรารมซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยในช่วงค่ำของวันที่ 11 พฤษภาคม 2561 ที่ผ่านมาสำหรับโรงเรียนโพลังกาตำบลยางอำเภอกันทรารมเสียหายหนักหลังคาอาคารเรียนปลิวหายไปทั้งหมดบ้านเรือนหลังคาสังกะสีปลิวหายไปกับลมนับร้อยหลังโดยเฉพาะหลังคาอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านโพลังกาสังกะสีปลิวหายลงมากองกับพื้นสนามฟุตบอลหน้าโรงเรียนถูกลมฝนยกออกมาทั้งหมดห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนหนังสือคอมพิวเตอร์ถูกน้ำฝนเปียกเสียหายทั้งหมดซึ่งผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ